ไปปฏิบัติธรรมตอนนี้ก็มีคนไปปฏิบัติธรรมอยู่พระก็25นะถ้านับรวมกันกับที่นครสวรรค์ก็30กว่าอยู่นะเพราะว่าที่พักไม่พอ แม่ชีก็อาศัยอยู่กุฏิหนึ่งก็อยู่ด้วยกัน2 คน ไม่พอตอนนี้ก็ทยอยทำไปเรื่อยๆนะของแบรนด์เนมเขาเรียกอะไรนะ Chanel อะไรอีกนะลุยวิกตองดิออนาฬิกาด้วยเลยนาฬิกาด้วยนะที่ปาเต้ฟิลิปด้วยครับปาเต้ฟิลิปถ้าว่ากระเป๋าที่มีราคานะไปอยู่ที่ในป่ามันสู้กระสอบไม่ได้มันเก็บบักบกมาได้เอาตอนต่อมันเก็บเหมือนกันเราไม่รู้จากอะไรด้วยซ้ำอย่างเงี้ยนะเหมือนพระบ้านนอกเข้าเมืองอย่างเงี้ยนะอันนี้มียี่ห้อนะอันนี้นี่นะอะไร ไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลยไม่ค่อยรู้จักเรื่องราวอะไรกับเขาไม่สนใจรู้เรื่องด้วยนะมันมีTikTok ของอาจารย์ดัชนีเป็นศิลปินแห่งชาติมีคนถามว่าท่านช่วยอธิบายรูปภาพหน่อยได้ไหมว่างั้นผมเป็นศิลปิน จะให้ผมอธิบายทำไมผมไม่อธิบายผมสร้างผลงานให้ดูว่างั้นให้ดูเขาก็เลยถามเขาตั้งคำถามผิดอย่างนั้นเหรออย่าถามว่างั้นความเข้าใจเป็นเรื่องของตัวบุคคลความเข้าใจเป็นเรื่องของตัวบุคคลดูแล้วเข้าใจอะไรเรื่องของคนนั้นธรรมะเป็นเรื่องของผู้ที่มีสติปัญญาเสมอกันไม่ใช่เรื่องศิลปะนะท่านพูดเรื่องธรรมะเลยธรรมะเป็นเรื่องของผู้มีสติปัญญาเสมอกันไม่จำเป็นต้องเข้าใจดูแล้วใช้ความรู้สึกว่าแต่กันวาดให้ดูเฉยๆว่างั้นนึกถึงหลวงตามหาบัวคนที่จะฟังธรรมจากหลวงตามหาบัวเนี่ยถ้าจะฟังด้วยเทียบความรู้ท่านบอกว่าฟังเฉยๆเราไม่เคยเข้าใจเลยเขาว่าฟังเฉยๆแต่ต่อเมื่อมาเจริญสติสมาธิปัญญาเราถึงจับได้ว่ามันมีความตั้งมั่นที่ซ่อนอยู่ในใจความรู้มันตั้งอยู่ภายในคือมันเลิกสนใจคนอื่นมันเป็นเรื่องของการเจริญสตินั่นเองนะพอเรามารู้สึกตัวอยู่มันก็เห็นความตั้งมั่นอยู่ภายในไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำว่าท่านพูดอะไรเมื่อก่อนตอนที่ครูบาฉายยังไม่ได้บวชเคยไปถามฌาน 1ฌาน 2ฌาน 3เป็นยังไงช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยจักแล้วฌาน 1ฌาน 2ฌาน 3อาจารย์มันเป็นจังใดอาจารย์เราไม่รู้แล้วเรารู้แต่ว่าเราหายใจเข้าพุทหายใจออกโทไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนไปเห็นว่ามันหายใจ
มันพุทโธเองเราไม่ได้บังคับมันนะเราไม่ได้บังคับมันจำเป็นไหมว่าจะต้องเข้าใจทุกคนไม่จำเป็นเนาะนะพูดไปอย่างนั้นแหละนะก็พูดไปอย่างนั้นแหละนะทีนี้ครูบาฉายไปเห็นตัวเนี้ยเอ้าแล้วทำยังไงต่อว่าไงไปเห็นอยู่ที่ห้องพักอาจารย์แล้วทำยังไงต่อไม่ต้องทำอะไรเอ้าอ๋อทำไมมันง่ายทำไมมันง่ายจังเลยการปฏิบัติแค่เราเฝ้าสังเกตดูความตั้งมั่นของใจที่มันตั้งอยู่ภายในเหมันเราฟังธรรมอยู่ขนาดเนี้ยถ้าคนปฏิบัติได้แล้วนี่มีกำลังสติแล้วเนี่ยมันไม่ได้สนใจนะว่าผู้พูดจะพูดอะไรว่าเสียงข้างนอกคนนั้นจะมีอะไรยังไงเขาจะเห็นอยู่โฟกัสเฉพาะตัวเองมันเป็นความตั้งมั่นภายในไม่ได้สนใจเลยว่าผู้พูดจะพูดเรื่องอะไรคนนั้นเขาจะคุยกันเรื่องอะไรเขาจะเสียงดังใครจะคุยโทรศัพท์อะไรไม่รู้เรื่องไม่ได้สนใจด้วยแต่เขาเห็นสิ่งเดียวคือความตั้งมั่นความคิดเกิดขึ้นอารมณ์ต่างๆเกิดขึ้นเมื่อไรที่กำลังของความรู้มันตั้งมั่นอยู่ภายในแล้วมันจะมีเรดาร์ความติดอยู่มันจะปรากฏการฟังธรรมมันก็เลยมีเงื่อนของมันฟังรอบหนึ่งก็ได้อย่างหนึ่งฟังซ้ำแล้วซ้ำอีกขยับอยู่อย่างนั้นขยับอยู่อย่างนั้นเรื่องเดิมนี่แหละแม้แต่ย้อนกลับไปฟังก็ได้เพิ่มอีกได้เงื่อนเพิ่มอีกตอนนี้คือมันขยับคือความรู้เนี่ยมันขยับความกระจ่างคือเรียกว่ารู้แจ้งคือรู้แล้วมันกระจ่างรู้แล้วไม่สงสัยมันรู้แล้วก็เหมือนไม่รู้นะแต่มันมีขั้นของความรู้อยู่ขั้นปรับความเห็นจนมาถึงขั้นตั้งมั่นตรงนี้เป็นเรื่องของสติที่ซ่อนอยู่ภายในนะตัวของผู้ที่เจริญสติจะรู้ได้เฉพาะตัวเองนะบางครั้งเนี่ยอย่างครูบาอาจารย์ท่านเดินทางมาเพียงแค่เห็นเท่านั้นแหละยังไม่ทันพูดเลยมันสงบแล้วใจมันสงบระงับตั้งมั่นลงมาแล้วมันเป็นเองนะมันได้สัมผัสกับกระแสธรรมใจนี่ตัวนี้มันเป็นภาษาธรรมภาษาธรรมนี่มันไม่เหมือนภาษาโลกที่ต้องใช้เหตุผลนะเราไปอ่านคอมเมนต์ของอาจารย์ดัชนีนะก็มีคนไปคอมเมนต์บอกว่าถ้าอย่างนั้นให้ท่านเก็บไว้ดูคนเดียวเถอะไม่จำเป็นต้องอธิบายท่านว่าดูและรู้เข้าใจแล้วก็รู้สึกถึงมันก็พอว่ากันเราก็เลยเข้าไปอ่านคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้างั้นให้ท่านเก็บไว้ดูคนเดียวเถอะมันจะเกิดประโยชน์อะไรล่ะท่านรู้คนเดียวเห็นไหมธรรมะก็เลยมีหลายขั้นเห็นไหมขั้นเบื้องต้นขั้นปรับความเห็นนะบางทีก็ต้องใช้คำพูดเยอะหน่อยแต่ก็จำเป็นเหมือนเรื่องศีลเรื่องเดียวเนี่ยศีลบอกให้รักษาศีลนะเจริญสตินะอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนอย่าทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะคนมีปัญญาเข้าใจละพูดแค่ว่ารักษากายวาจาใจไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ทำให้ผู้บางคนไม่เข้าใจแล้วอะไรคือรักษากายมันต้องอธิบายเพิ่มก็ไม่ประทุษร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ชีวิตหรือว่าไม่ถือเอาสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้เรียกว่าขโมยอย่างเงี้ยไม่แสวงหามาในทางที่ผิดทำนองคลองธรรมผิดกฎหมายใช่ไหมบางคนมันเข้าใจตั้งแต่รักษากายวาจาใจนะ
มันเข้าใจตั้งแต่แรกแหละแต่บางคนมันไม่เข้าใจนะพระพุทธเจ้าเลยเป็นผู้ที่เลิศนะทั้งเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดสังเกตไหมนะผู้คนพุทธบริษัทเนี่ยไม่เหมือนกันอินทรีย์ไม่เหมือนกัน บางคนชอบพระบอกหวย นะบางคนชอบมีคนชอบจริงๆนะถ้าบอกหวยนี่ได้กินข้าวเขาใส่บาตรให้กินเต็มเลยนะบางคนชอบพระปลุกเสกนะบางคนชอบพระทำพิธี บางคนชอบพระอาวุโสไม่ต้องพูดมากนั่งบนรถเข็นพรรษาเยอะๆพอแล้วเห็นแล้วสบายใจบางคนชอบพระมีปัญญาชอบให้ท่านอธิบายธรรมหัวข้อนั้นหัวข้อนี้นะแต่ละคนต่างกันนะแต่ความต่างไม่ได้ทำให้เราแตกแยกกันเห็นไหมเพราะอินทรีย์ของคนต่างกันนะจุดสำคัญเลยคือการพัฒนาจิตวิญญาณคือสติสมาธิปัญญาส่วนนี้เป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านแนะนำนะหลวงตาสินทรัพย์นะกูไม่ได้กลัวลูกศิษย์ไม่ได้รับนะกูกลัวมันโง่นะท่านพูดอย่างตรงไปตรงมานะถูกเป็นถูกผิดเป็นผิดอะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษนะหลายคนไม่รู้จักหลวงตาเมื่อก่อนประมาทกิริยาท่านนะกับครูบาชัยนี่กันว่าจะตีกันที่ถ้ำนมผาเจอกันครั้งแรกเราเปิดเทปหลวงตาให้ฟังพระทำไมพูดอย่างนี้ครูบาชัยเคยอยู่กับครูบาอาจารย์นะไม่เคยเจอแบบนี้ว่างั้นเถอะเจอกันโอ้เกิดเป็นตีกันมีแต่จอมยุทธทั้งนั้นเลยนะองค์นั้นก็แน่องค์นี้ก็แน่เราใจเย็นๆใจเย็นทุกคนใจเย็นๆอย่าไปประมาทท่านนะอย่าไปประมาทท่านนะองค์นี้ไม่ธรรมดาคนเราดูแต่กิริยาภายนอกแต่ถ้าคนมีปัญญาหรือว่ามีตาดีเนี่ยต้องรู้ดูมีปัญญามีตาดีทุกอย่างไม่ได้ทำลอยๆส่งๆทุกอย่างประกอบด้วยธรรมเห็นไหมเป็นไปเพื่อเกื้อกูลประโยชน์ไม่ได้เป็นไปเพื่อทำลายกันเลยเห็นไหมบรรยากาศที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยเราเคยอ่านแต่ในตำรานะวันนี้มีคนมาบวชพระพุทธเจ้าวันนี้มีคนมาขอบวชพระพุทธเจ้าตอนแรก5 รูปใช่ไหมสักพักเศรษฐีมาบวชสักพักชดินมาบวชหลังไหลเข้ามาบวชทุกวันพระพุทธเจ้าตอนนี้คนมาบวชเยอะขอให้บวชด้านนอกได้ไหมเห็นไหมวันหนึ่ง2 3 4 5 10คนทยอยมาบวชบรรยากาศเนี้ยเราเคยเห็นแต่ในตำราคนทยอยมาบวชเขาหวังพึ่งนะโอ้คนทางนี้ต้องเป็นคนทางอันประเสริฐว่าหลุดออกจากกรอบทุกอย่างเลยที่หลวงตาสอนพลิกเลยนะพูดด้วยความตรงไปตรงมาแล้วเป็นชี้ไปถึงจุดแก่นนะชี้ไปถึงแก่นเลยทีนี้คนหลายคนที่เขาติดอยู่มานานนะติดคาใจสภาวะอาการต่างๆพอได้ยินได้ฟังปุ๊บเหมือนเรดาร์จับปั๊บไปเลยไปถึงบวชเลยในสมัยพุทธกาลจนได้ขอให้พระรูปอื่นบวชว่าขอบวชแบบไตรสรณคมให้คนอื่นบวชเพราะว่าไปบวชเยอะจะได้แบ่งเบาภาระว่างั้นบรรยากาศสาธุชนหลั่งไหลไปบวชแสวงหาที่พึ่งเยาวชนวัยรุ่นก็หันกลับมาดูเห็นไหมครูบาชัยเห็นไหมไม่ชี้เจิ้นเห็นไหมธรรมะรอบลึกเห็นไหมกระจ่างแจ้งเคลียร์หายสงสัยเห็นไหมได้ยินได้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังนะสิ่งที่ได้ฟัง
กระจ่างแจ้งชัดขึ้นคลายความสงสัยเสียได้จิตของผู้ฟังสงบระงับตั้งมั่นเห็นไหมครับนะแล้วก็ไม่หลงวนไปทางเดิมนะมันพัฒนาขึ้นแล้วนี่เดี๋ยวนี้นี่โอ้โหอะไรกันนักกันหนานะสิ่งที่จะเป็นประโยชน์สิ่งที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันภายในนะมันกับดึงมันกับเขาเรียกว่าอะไรของแข้งของขาเขาเรียกว่าขัดกันเองนะของแข้งของขาไปไม่มีเรื่อง เรื่องภายในตัวเองแต่เดี๋ยวนี้นี่โอ้โหเรามองดูดีๆนะแทนที่จะช่วยกันเกื้อกูลส่งเสริมศาสนาเห็นไหมพอมีข่าวไม่ดีเกี่ยวกับพระนะเมาอยู่ตามบคสพระตีกันเป็นข่าวช่วยกันแชร์เพราะว่าดูแล้วมันนี่ไงมันตอกย้ำว่าพระต้องเป็นอย่างนี้แหละตอกย้ำนะความเสื่อมในศรัทธาใจเรามันมีตัวนึงที่มันยุอยู่ถ้าเห็นข่าวไม่ดีปุ๊บนี่ไงเห็นไหมนี่ไงเหมือนอย่างที่เราคิดไว้เลยนี่ไงแชร์มันไม่มีแล้วล่ะถ้ามีคงห่อให้เราดูบ้างแล้วว่ะแต่เราลืมไปว่าคนนี่แหละคือรังของกิเลสนะการออกบวชในสมัยที่ไม่มีพระพุทธเจ้านะแม้แต่สมัยพระพุทธเจ้าก็มีนะเรียกว่าบวชเลี้ยงชีพบวชเข้ามาแล้วไม่ได้สนใจหรอกสนใจแต่การเลี้ยงชีพบางคนบวชเรียนอย่างพวกเรานะบวชเรียนบวชศึกษาเห็นไหมบางคนบวชแก้บนเห็นไหมล่ะบางคนบวชเลี้ยงชีพบางคนบวชแสวงหาหนทางในการพ้นทุกข์เมื่อจุดหมายต่างกันกรรมของคนก็เลยต่างกันนะเราจะเข้าไปพยายามควบคุมพระต้องเป็นอย่างนั้นพระต้องเป็นอย่างนี้ว่างั้นนะบอกลูกตัวเองยังไม่ได้เลยนะลูกตั้งใจเรียนนะเป็นเด็กดีนะลูกยังไม่ฟังเลยแต่ตัวเองจะไปบอก จะเป็นนายกนะจะเป็นสส ต้องเป็นอย่างนั้นก็เนื้อไปนี้แต่ลืมไปว่าเราบังคับใครไม่ได้แม้แต่ตัวเองให้เป็นคนปกติเถอะยังยากนะไม่ให้ไปยุ่งเรื่องคนอื่นนี่ยังยากเลยนะไม่มีเรื่องก็ยังสร้างเรื่องหลอกตัวเองนะไม่มีคนชมก็ชมตัวเองนะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังไม่สติรู้เท่าทันนะกิเลสที่ซุกซ่อนอยู่ในจิตใจตนนะโลกนี้มันจะร้อนนะไม่มีอะไรถูกใจเราหรอกแต่เมื่อไรก็ตามที่เราเริ่มหันกลับมาเจริญสติกลับมารู้สึกตัวไม่มีใครบังคับเราเห็นเราจะเห็นด้วยตัวเองเพราะว่าเราไม่สามารถบังคับอะไรได้จริงไม่มีใครบังคับเราเห็นหรอกมันจะเห็นด้วยตัวเองเขาก็เขานะเราก็เรานะเห็นไหมคนไม่รู้ก็คือคนไม่รู้นะคนรู้ก็คือคนรู้ไม่จำเป็นต้องเข้าใจนะ ให้ฟังเฉยๆนะฟังเฉยๆความรู้อย่างที่ว่าแหละถ้ามันเสมอกันเนี่ยมันไม่ได้พูดไม่ต้องอธิบายนะเห็นเฉยๆนี่แหละท่านสอนมาให้เห็นเฉยๆนี่นะสบายใจมากเลยนั่งเซเย็นพอมองย้อนกลับไปทำไมสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนก็รู้ได้นี่เราก็ยังรู้ได้เมื่อก่อนเราก็บ้าบอคอแตกนะแต่พอมาได้เจริญได้มีโอกาสมาเจริญสติสมาธิปัญญาความรู้ก็ปรากฏขึ้นทำไมเขาไม่รู้ถ้ายังไงประโยชน์นะประสบการณ์ที่เราได้เคยปฏิบัติมาก็มาแบ่งปันเพื่อจะเกิดประโยชน์กับผู้ที่ได้ยินได้ฟังตอนนั้นก็ปิดอยู่นะเพราะว่ารู้ว่าคนมันไม่เต็มอยู่แล้วนะไม่รู้จะพูดไปทำไมนะก็เลยไม่ได้พูดเฉยอยู่อาศัยคนที่มาเกี่ยวข้องเรา
หลายคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะไม่ได้ออกมาพูดแบบนี้เพิ่งมาพูดเนี่ยที่หลวงตาสินทรัพย์นี่แหละท่านบอกว่าหลวงตามหาบัวเนี่ยท่านเสียสละมากเลยพูดวิดีโอคอลคุยกันไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะกับหลวงตาแต่ว่าเห็นท่านทำอยากจะช่วยเหลือเกื้อกูลตอนนั้นแม่ชีเจิ้นยังไม่ได้บวชเนาะตอนนั้นช่วยกำลังสร้างวัดเปิดเทศหลวงตาให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังเขาก็พระอะไรพูดอย่างนี้ยังไม่เคยฟังมันได้ฟังดีๆฟังดีๆพอไปมาได้รู้จักคุ้นเคยกันแล้วโอ้โหหลวงตาอบอุ่นมากถ้าคนที่มองลึกลงไปแล้วมองถึงหัวใจแล้วนะจิตใจท่านแล้วนะมองเห็นกรรมแล้วนะคนที่รู้จักกรรมและผลของกรรมถึงจะรู้จักว่าหลวงตาเนี่ยเป็นคนที่สร้างประโยชน์ต่อศาสนามากนะสร้างพระสร้างนะเป็นล่มคนเข้าใกล้ก็อบอุ่นเย็นใจพูดไม่ต้องพูดธรรมะ พูดนิทานเหมือนให้ลูกให้หลานฟังแต่ใครก็รู้ถึงความอบอุ่นเย็นใจไม่ต้องอธิบายเยอะว่างั้นหลวงตาพูดมาเลยแค่เข้าใกล้ๆก็ได้รับความอบอุ่นเย็นใจแล้วกระแสบารมีธรรมนะเหมือนเราหนีร้อนมาแล้วมาเจอต้นไม้ใหญ่นะได้อาศัยหลบอยู่ต้นไม้ใต้ลมเงาของครูบาอาจารย์มันเย็นใจอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเข้าใจเหมือนกันพูดให้ฟังเฉยๆพูดเฉยๆเลยแล้วเราก็พูดตามสิ่งที่เราเห็นนะเนาะเห็นอะไรเราก็พูดอันนั้นแหละก็เกิดประโยชน์ต่อคนที่สนใจในการแสวงหาทางนี้มากเลยเป็นสิ่งที่แม้แต่หลวงพ่อเยื้อนยังเห็นประโยชน์ยังเห็นประโยชน์นิมนต์หลวงตาไปที่งานให้แสดงธรรมให้เป็นองค์แสดงธรรมด้วยยังเห็นประโยชน์เป็นประโยชน์ต่อศาสนาต่อมวลชนสร้างคนให้คนเป็นคนขึ้นเห็นไหมคนมันไม่ปกติอยู่ใกล้หลวงตามันก็เริ่มรักดีขึ้นมานะหลายคนออกจากคุกมานะไม่มีที่พึ่งเพราะไปอยู่กับหลวงตาเนี่ยคิดไม่ดีแค่เข้าใกล้ความคิดไม่ดีก็สลายแล้วความคิดเข้าใกล้หลวงตาเนี่ยกลับกลายเป็นเด็กที่มีจิตสำนึกขึ้นมานะเห็นไหมสร้างคนทีนี้คนเหล่านี้ที่เขาเคยหนีร้อนอยู่เขามาเจอสิ่งที่พึ่งได้จริงนะใครจะทำลายตัวเองทีนี้เขาก็เกาะเลยคนก็เลยเกาะกระแสของหลวงตาไปเป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์เห็นไหมเคยมีคนถามเราอ้วนเลือดหมูนะแต่เราว่าการให้ทำเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงเนี่ยเป็นยังไงพระอาจารย์มันหมายความว่ายังไงว่างั้นการให้ทำเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงเนี่ยหมายถึงอะไรเป็นยังไงเราเคยทำงานพอเรามีทรัพย์เราก็แบ่งส่วนหนึ่งเกื้อกูลให้กับบิดามารดามีอยู่วันหนึ่งเรากลับบ้านไปเจอท่านก็อยู่ที่วงไพ่ว่างั้นเถอะจ้างหมอลำให้ติ๊บหมอลำความรู้ประเภทนี้มันเกิดขึ้นนะต่อให้เราเอาเงินมากองเอาทองคำมากองไว้เป็นภูเขาก็ตามเหมือนที่พระพุทธเจ้าสอนเลยนะต่อให้แบกพ่อกับแม่ไว้บนหลังก็ตามนะหรือว่าเอาเงินเอาทองคำมากองให้เป็นภูเขาก็ตามแต่ถ้าท่านยังไม่มีกำลังสติปัญญาท่านก็เอาเงินไปทำความชั่วได้โอ้มันตรงที่พระพุทธเจ้าพูดเลยตอนนั้นไม่เห็นไม่เคยรู้มาก่อนเอาให้ไปเลยนี่แจกไปเลยเพราะว่าเสียอ้วนเขาเมื่อก่อนเขาทำร้านเลือดหมู
นะ9 ล้าน9 ล้าน 9 สาขาก็มั่งคั่งแต่เขาก็ขยันในการทำโรงทานเป็นคนที่มีจิตใจใจกว้างทำแม้แต่โควิดก็ทำอยู่อย่างเงี้ยเขาทำมีศรัทธาในทานแต่ขาดปัญญาไม่รู้จักสมดุลแต่มันกระเทือนนะมันกระเทือนภพนะพวกนี้ทำมันถึงใจเนี่ยมันกระเทือนภพนะเพราะว่าเขาสงสัยว่าทานที่เขาทำไปเนี่ยเขาทำให้กับคนมากๆเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์อะไรมากขนาดไหนเนี่ยเขาสงสัยไงแปลว่าถ้าเขากินข้าวอิ่มแล้วเขายังไม่มีธรรมในใจเขาก็ไปทำชั่วต่อเหมือนเราเติมพลังเติมน้ำมันให้เขาอย่างเงี้ยถ้าไม่มีจิตสำนึกเกิดขึ้นก็เหมือนเดิมการให้ทำเลยเป็นยอดของการให้เราจะไปเลี้ยงเราจะไปช่วยมันได้เท่านั้นว่างั้นเถอะมันได้เท่านั้นมันสุดเท่านั้นแหละแต่การให้ทำเนี่ยมันทำให้ใจของคนนั้นมันสูงขึ้นมันจะเลิกเบียดเบียนตัวเองเลิกเบียดเบียนผู้อื่นท่านเลยยกธรรมขึ้นมาการให้ธรรมเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวงให้จะเกิดผลว่าอ๋อเข้าใจแล้วกระจ่างแจ้งเพราะเขาช่วยคนไปเยอะแต่เขาก็ธรรมดาก็มีคำถามต่อมาแล้วเราทำดีกับคนแล้วทำไมความดีที่เราทำมันไม่ย้อนกลับมาหาเราก็เราทำดีมันก็ได้ดีไงก็ได้ทำไงเราทำดีเพื่ออะไรล่ะเราทำบุญเราทำเพื่ออะไรเรากราบพระเรากราบเพื่ออะไรกราบพระเนี่ยกราบเพราะลาภกราบเพราะอยากได้ลาภเห็นไหมกราบตามประเพณีเขาพากราบน้ำก้นกันซื้อนะกราบเพราะกลัวบาปกราบเนี่ยกราบเพราะศรัทธาไม่เหมือนกันนะกราบเพราะศรัทธาเหมือนกันการทำดีถ้าเราทำไม่ถึงใจตนก็เหมือนเดิมเราทำแค่ตามประเพณีแต่บาปวันหนึ่งก็บุญมีจริงไหมเพราะยังไม่ถึงใจตนบุญที่มันถึงใจตนมันไม่สงสัยในบุญเราสงสัยบุญมาตลอดชีวิตเพราะเราไม่เคยเสียสละทำตามเขาเฉยๆมีวันหนึ่งตอนที่เราไปบวชนี่แหละทำไมเราไม่เคยรู้จักความสุขเลยความสุขคืออะไรเพราะเราไม่เคยเสียสละเราไม่เคยทำให้ใครเลยทำแค่ตามเขามันก็เลยไม่ถึงใจเมื่อไม่ถึงใจมันก็เลยไม่สามารถรองรับธรรมะขั้นละเอียดได้แต่บุญก็รองรับไม่ได้เพราะมันไม่ถึงใจถึงฐานของใจเมื่อไม่ถึงฐานของใจแล้วธรรมะที่ละเอียดลึกซึ้งไม่มีทางจะรองรับได้ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาคุณธรรมต่างๆจะเกิดขึ้นไม่ได้ความรับผิดชอบความเสียสละเราจะสงสัยในบุญนั่นเองแต่ถ้าใจเราเป็นบุญเนี่ยมันจะมีฐานของความภูมิใจใจมันจะไม่หวั่นไหวตรงนี้เป็นความต่างระหว่างคนที่ทำบุญและคนที่ไม่ได้ทำบุญคนที่ฝึกตนและคนที่ไม่ได้ฝึกตนคนที่ฝึกตนเนี่ยเขาจะตั้งมั่นอยู่ในความดีตั้งมั่นอยู่ในความกตัญญูกตเวทีไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ทำให้บิดามารดาเดือดร้อนเวลาที่เขาจะทำอะไรที่มันจะไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยเขาจะคิดก่อนเขาจะระวังตัวเองก่อนนี่จิตสำนึกของคนที่มีความเป็นมนุษยธรรมโดยสมบูรณ์เห็นไหมแต่คนที่มีความเป็นมนุษยธรรมโดยสมบูรณ์เนี่ยฆ่าคนได้คนขอให้ตัวเองรอดเห็นไหมล่าสุดยืมเงินแล้วฆ่าด้วยชวนไปทำบุญด้วยดิใครชวนไปทำบุญระวังเด้อชวนมาทำบุญด้วยเลี้ยงข้าวด้วยก็ใจดีจังเลยเนาะชวนไปทำบุญเลี้ยงข้าวแล้วก็ยืมเงินเห็นไหมความเห็นแก่ตัวเนี่ยทำให้คนอื่นเดือดร้อนได้โดยที่ไม่กระเทือนใจตัวเองเลยขอให้ตัวเองรอดอย่างเดียวการดิ้นรนเอาตัวรอดเห็นไหมสรรพสัตว์พอๆกันแต่คนที่มีจิตสำนึกเนี่ยถ้ามันจะไปกระเทือนคนอื่นเนี่ยเขาทำไม่ได้จิตสำนึก
เต็มอยู่ในหัวใจเบียดเบียนคนอื่นเหรอทำไม่ได้แต่ทุกวันนี้มันเยอะขึ้นปริมาณของคนที่มืดเยอะขึ้นมากนะจิตสำนึกของความกตัญญูเหรอไม่ต้องพูดถึงนะพ่อไปทางหนึ่งแม่ไปทางหนึ่งลูกไปทางหนึ่งนะกฎหมายกับจริยธรรมขัดแย้งกันสิ่งที่ผิดก็จะทำให้ถูกได้นะสังคมไม่ได้ต้อนรับนักบวชผู้ประพฤติพรหมจรรย์นะเพราะคนที่ออกบวชเพิ่งออกจากคุกไม่สามารถเลี้ยงชีพได้มีปัญหาชีวิตนะวนอยู่เท่านั้นเพราะความมืดมันปกคลุมจิตใจเห็นไหมแต่ถ้าเรายังเห็นอกเห็นใจกันอยู่ยังเห็นอกเห็นใจพ่อแม่อยู่ยังเห็นอกเห็นใจเพื่อนร่วมโลกกันอยู่นะความยับยั้งชั่งใจหรือจิตสำนึกนะของความเป็นมนุษยธรรมมันยังหล่อเลี้ยงยับยั้งชั่งใจสามารถรองรับทานตัวนี้มันจะมีศีลเกิดขึ้นอยู่ในใจคือไม่กล้าทำให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนระวังตัวเองนะสูงยิ่งกว่านั้นคือทานจาคะเสียสละมันถึงใจให้คนอื่นได้เทกระจาดให้ได้เลยให้มันถึงใจคนที่มีความเสียสละเท่านั้นถึงจะรองรับกับปัญญาขั้นละเอียดได้เพราะคนที่มีความเห็นแก่ตัวไม่สามารถกระจ่างแจ้งในธรรมได้เรียนไปเถอะธรรมะเรียนจนหมดตู้พระไตรปิฎกก็เหมือนเดิมนะแต่ถ้าใจที่ถึงพร้อมด้วยจิตสำนึกของความกตัญญูมีความอดทนมีความรับผิดชอบมีความเสียสละมีความกตัญญูกตเวทีใจถึงฐานของความเสียสละแล้วเขาจะมีการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะแม้แต่อยู่คนเดียวก็อยู่ได้นะตรงนี้คือความต่างนะแค่ใบไม้ร่วงเนี่ยเขาด่าเราอีกแล้วคนที่ไม่มีหลักนะคนที่หวั่นไหวจิตใจอ่อนแอแค่ใบไม้ผ่านแค่ลมพัดเนี่ยเข้าใจว่าเขาด่าตัวเองหลอนว่างั้นเถอะแต่ถ้าคนที่มีความตั้งมั่นใจที่มีความตั้งมั่นในธรรมเนี่ยต่อให้เขาจะฆ่าเราต่อหน้าต่อตาก็ยังไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาจะฆ่าเราทำไมเพราะไม่เคยไปทำให้ใครเดือดร้อนนี่คือความต่างของใจที่ตั้งมั่นและใจที่เต็มอยู่ด้วยความกังวลเพื่อวันนี้โอ้เราก็รู้ทำไมเราจะไม่รู้นะดีชั่วรู้หมดแต่อดไม่ได้นะรู้หมดแหละนะธรรมะก็รู้นะแต่พอเวลาที่มีคนมาพูดกระทบกระเทียบทั้งที่ไม่ใช่เรื่องจริงหรอกมันร้อนปี๊ดอยู่ข้างในไม่โกรธหรอกกว่างั้น ไม่โกรธกว่างั้น เนอะมันเป็นอยู่ข้างในนะเห็นใครดีกว่าก็เฮ้ยมันจริงหรือเปล่าวะเฮ้ยมันจะจริงเหรอมันจะดีเกินกว่าเราได้ยังไงเทียบมาใส่แต่ตัวเองนะเดี๋ยวก็เราดีกว่าเขาเห็นไหมเจอคนเราดีกว่าเขาเหยียบย่ำนะเขาไม่สู้เราหรอกนะเราเสมอเขาก็ประมาทนะเราด้อยกว่าเขาก็ทำยังไงเราถึงจะเอาชนะเขาได้มีอยู่เท่านี้นะเดี๋ยวก็อยากจะเอาชนะเขาเดี๋ยวก็กระทบกระเทียบนะเดี๋ยวก็สอดเสียดเดี๋ยวก็ดูหมิ่นเดี๋ยวก็ยกตนข่มผู้อื่นนะเดี๋ยวก็เหยียบย่ำเห็นใครยังไม่รู้เหยียบย่ำเขาเหมือนหมาว่อนะใครดีกว่าก็ดีกว่าเราได้ยังไงวะนะใครด้อยเฮ้ยทำไมเรื่องง่ายๆก็ไม่รู้นี่นะเห็นพอๆกันก็ประมาทเขานะความหลงมันปกคลุมอยู่ในจิตใจของสรรพสัตว์นะความรู้สึกตัวทำให้เราเห็นชัดขึ้นในความจริงของโลกนะข้างนอกเราไม่สามารถจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยนะคนที่เห็นธรรมนะผู้ที่เห็นธรรมเนี่ยจะรู้ด้วยตัวเองว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยนะยอมรับความจริงแบบไม่คิดไม่มีความคิดเห็นเรียนรู้ยอมรับ
ไม่ตัดสินเรียนรู้กับสิ่งที่ตัวเองเผชิญนี่แหละยอมรับกับทุกอย่างนี่แหละไม่ตัดสินคือไม่ออกคะแนนไม่ให้ความเห็นนะไม่สรุปว่างั้นเถอะเรียนรู้ยอมรับไม่ตัดสินตั้งอยู่ในความไม่ประมาทอย่าเพิ่งเข้าใจว่าคนอื่นจะสกปรกเหมือนตัวเองเนี่ยนะมันมองโลกมันมองสะท้อนใจตัวเองออกไปเหมือนแว่นถ้าแว่นดำทุกอย่างก็ไม่ดีแต่ถ้าเกิดว่าเราทำความสะอาดไปเราจะมองไม่เห็นคนไม่ดีนะเราจะเห็นแต่คนหลงที่เขายังไม่มีโอกาสได้พัฒนานะมันจะมีพื้นที่มากเลยเวลาที่เราไปเห็นคนที่เขาทำผิดอย่างเงี้ยคนที่เขาเอาเปรียบเราอย่างเงี้ยให้พยากรณ์เอาไว้ก่อนเลยว่าแม้แต่เราก็เป็นอย่างเขามาแล้วมันจะเสมอกันเลยครับมันยอมรับได้เพราะตัวเองกว่าจะรู้เรื่องก็มันใช้เวลานานเหมือนกันกว่าจะรู้เรื่องให้อภัยตัวเองก็มาไม่รู้กี่หมื่นกี่พันครั้งคนอื่นทำผิดนิดเดียวผูกเอาเป็นเอาตายเลยไม่ยอมไฟของความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธก็ทำให้ใจมืดมนอีกเห็นไหมเดี๋ยวก็หลงเดี๋ยวก็รักชอบใจยินดีเพลิดเพลินไปเดี๋ยวก็กลับมาไม่พอใจอีกแล้วนะวนเวียนอยู่เดี๋ยวรักเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวหลงเดี๋ยวเข้าใจผิดก็ว่าวนอยู่รู้สึกตัวอีกทีนึงเฮ้ยนี่เราจะต้องตายแล้วเหรอนะโยมบาลมายืนรอแล้วนะวันนี้แหละเจ้าต้องตายแล้วโอ้งานยังไม่เสร็จเลยเอาไว้พรุ่งนี้ได้ไหมก็เลยกลับบ้านไปก่อนยมทูตกลับนรกไปก่อนพรุ่งนี้มาใหม่มาถึงปุ๊บวันนี้เธอต้องตายแล้วนะโอ้ยังซักผ้าให้ลูกไม่เสร็จเลยว่างั้นลูกยังไม่โตเลยเอาไว้พรุ่งนี้ได้ไหมกลับไปก่อนวันที่3มาใหม่วันนี้เธอต้องตายแล้วนะโอ้ลูกยังเรียนไม่จบเลยยังไม่โตเลยยังไม่ได้แต่งงานเลยตายยังไม่ได้ว่างั้นเขาก็เลยเป็นเองหลด ให้เป็นเองเลยว่างั้น เลือดเอาหลดได้สิตายมือใดขี้เกียจเดินไปเดินมานะเลือดเอาหลดสิตายมือใดถ้ามันเลือกได้คงไม่มีใครตายเนาะแต่เวลามันตายเลยไม่ได้เลือกนะใครจะพยากรณ์ให้เราได้บ้างว่าคนหนุ่มจะไม่ตายนะหนุ่มก็รอเด็กนะเด็ก6 เดือนก็ตายเห็นไหมเผลอแบบเดียวรู้สึกตัวความตายมันอยู่ใกล้เราเห็นไหมล่ะความแก่อยู่ใกล้เราเห็นอยู่นี่เห็นซื่อๆเนาะเห็นอยู่คนแก่ก็ได้เห็นอยู่ตายกันเบิดปีเบิดชาติก็เห็นอยู่ก็เห็นซื่อๆนี่แหละเป็นถ้ำบ่เห็นซื่อๆนี่แหละเห็นซื่อๆนะเห็นเฉยๆแบบโง่ๆก็มีเด้เห็นซื่อๆนะเห็นไหมกับเห็นแล้วไม่ประมาทเห็นไหมเห็นแบบรู้อยู่สะท้อนความไม่ประมาทในใจตนเห็นไหมผมเห็นซื่อๆครับมันเราก็พูดเฉยๆเหมือนกันนะวันนี้ไม่จำเป็นต้องเข้าใจพูดไปอย่างนั้นแหละนะจะมีคำถามบ้างไหมวันนี้ได้เวลายังมีเวลาสักหน่อยเนาะเอาคำถามสักหน่อยเนาะ ท่านใดมีคำถามยกมือได้เลยนะคะ ยกมืออย่างนี้พิธีกรเสียงหวานตัว ขอโอกาสครับเมื่อป่วย
ใจจะขาดแล้วขณะนั้นรวมสมาธิก็ไม่ได้ทรมานมากค่ะต้องทำจิตอย่างไรเจ้าคะ ยอมรับนะกำลังจะตายหรือเปล่ายอมรับเลยนะพ่อเราหลวงพ่อสุเมธเป็นโควิดวาระสุดท้ายแม่โทรมาบอกว่าพ่อไม่น่ารอดแล้วโทรไปหาพ่อหน่อยนะว่างั้นก็เลยโทรไปพ่อก็รับสายพ่อบอกว่าพ่อคงไม่ไหวแล้วเวทนามันบีบหายใจไม่นะเลยว่ายอมรับบอกท่านยอมรับเลยนะพ่อสิ่งที่พ่อได้ทำไว้เนี่ยพ่อได้ส่งลูกชายคนหนึ่งให้ได้รับมรดกอันล้ำค่าเป็นมรดกของพระพุทธเจ้าไม่มีใครทำได้เหมือนพ่อแล้วล่ะให้พ่อภูมิใจกับสิ่งที่พ่อทำพ่อก็ว่าติพ่อเป็นคนอีสานคนลาวติยอมรับเอาโลดอย่าไปฝืนมันนะอย่าไปสู้อย่าไปฝืนมันเรียนรู้ในการยอมรับแล้วก็ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวแล้วก็ให้ภูมิใจกับสิ่งที่พ่อได้ทำเอาไว้พ่อบอกว่าติ20 นาทีพยาบาลโทรกลับมาหาเราเป็นอะไรกับคนไข้ว่างั้นตอนนี้คนไข้ได้จากไปแล้วนะวาระสุดท้ายนะได้คุยกันกับพ่อเหมือนกันการยอมรับนั่นแหละการยอมรับนะคือทุกข์นะมันมีอยู่แล้วแหละเป็นสิ่งที่ควรรู้นี่เป็นคำสอนพระพุทธเจ้านะทุกข์เนี่ยเป็นสิ่งที่ควรรู้ไม่ใช่ละทุกข์นะสิ่งที่ควรละสิ่งที่ละนะท่านเรียกว่าต้นเหตุแห่งทุกข์หรือว่าตัณหาตัวนี้คือต้นเหตุแห่งทุกข์ละความไม่รู้ละตัณหาละความโลภความโกรธความหลงด้วยการเจริญสติสมาธิเห็นไหมจนเป็นความดับเห็นไหมนิโรธะคือว่าความดับเนี่ยเห็นไหมดับเพราะละเพราะสละเพราะคลายความยึดมั่นถือมั่นนะด้วยทางแห่งมรรคเห็นไหมนี่ทุกเป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้นะเมื่อรู้จักก็ยอมรับมันเสียละคือตัณหาคือความอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่ไม่อยากเป็นนั่นยอมรับอะไรก็ตามยอมรับไปเลยอะไรก็ตามที่จริงนะยอมรับไปเลยนะอย่าไปกลัวกำลังของวิริยะคือความกล้าหาญนะคือไม่หวั่นไหวไม่กลัวนะคนที่จะไม่กลัวได้คือคนที่ลงมือปฏิบัติมันเกิดขึ้นจากประสบการณ์ตรงหรือเรียกว่ากำลังของวิริยะนั่นเองวิริยะเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเราเคยได้ยินว่าทำความเพียรใช่ไหมแต่เบื้องต้นพวกเราทุกคนเนี่ยขี้เกียจขี้ค้านเหนื่อยกับโลกมานานไม่อยากทำเลยนะเบื้องต้นเขาเรียกว่าการลงมือปฏิบัติคือความเพียรนะเมื่อเราลงมือปฏิบัติแล้วเมื่อกำลังของการลงมือปฏิบัติมีกำลังแล้วมันจะกลายเป็นความกระตือรือร้นมันจะไม่ทำไม่ได้มันจะกระตือรือร้นมันจะมีความกระตือรือร้นขนขวายทำไม่ทำเหมือนขาดนะเมื่อสมบูรณ์แล้วเนี่ยจะกลายเป็นคำว่าวีริยะเนี่ยคือวีรชนคือเป็นผู้ที่อาจหาญต่อความจริงนะกล้าที่จะเผชิญต่อความจริงแม้ตายมันก็เท่ากันกับเป็นเมื่อไรที่กำลังของวิริยะเสมอกันแล้วเท่ากันเลยตรงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากประสบการณ์ตรงของผู้ปฏิบัติเท่านั้นใจที่มันอาจหาญที่ว่าสละตายได้นั่นนะ มีคำถามครับจะขอพระอาจารย์ช่วยอธิบายเรื่องความรู้สึกตัวทุกซ้อมพร้อมยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมครับกราบขอบพระคุณครับเราเคยเห็นเด็กดาวน์ซินโดรมไหมเด็กดาวน์ซินโดรมเนี่ยเวลาที่อารมณ์โกรธก็จะโกรธสุขเวียงอารมณ์แปรปรวนอันนี้คือสติหรือว่าความรู้สึกตัวเขามีน้อยสติอ่อนเปรียบเหมือนกับใบไม้ที่ตกลงไปในลำธารนะ
ขึ้นมาหน่อยก็เราท่านอย่างเงี้ยปกติเนี่ยเดี๋ยวจมเดี๋ยวลอยเหมือนกับผลมะพร้าวจังหวะที่จมก็คือจังหวะที่เราอยู่ในเหตุการณ์สำคัญนะเหตุการณ์สำคัญก็คืออย่างเช่นมีอุบัติเหตุขับรถอยู่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมีด่านความระวังที่มันแบบความรู้ที่มันรวมเข้ามาระวังเข้ามาระวังความระวังตัวมันระลึกรู้สึกตัวเนี่ยชัดขึ้นเห็นไหมมีเหตุการณ์สำคัญมีอุบัติเหตุนะดูละครตอนสำคัญเจอตำรวจยิ่งกว่าเจอโจรอีกนะ ระวังตัว จังหวะที่ลอยเป็นยังไงเข้าบ้านปิดประตูบ้านตึ้งอยู่ในบ้านก็ยังมีคนอยู่อาบน้ำเสร็จเข้าห้องนอน จังหวะที่มันลอยปล่อยลอยเดี๋ยวจมเดี๋ยวลอยเดี๋ยวจมนี่คือสติเดี๋ยวระวังเดี๋ยวปล่อยแต่สำหรับผู้ที่ฝึกต้องเป็นก้อนหินนะก้อนหินติดที่ตกลงไปในลำธารมันจะใหม่ๆก็จะแกว่งหน่อยหวั่นไหวคือมีรูปเสียงมาสัมผัสปุ๊บว่าเอ๊ะหวั่นไหวหน่อยแล้วก็นอนเป็นผู้สังเกตอารมณ์นะลำธารนี่เปรียบเสมือนอารมณ์ก้อนหินนี่เปรียบเสมือนกับผู้ที่เฝ้าสังเกตนอนอยู่ใต้พื้นแล้วก็เห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไปเนี่ยคือคนที่ฝึกเรียกว่าสติมีกำลังเนี่ยความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเห็นกายตั้งอยู่เห็นอารมณ์เกิดขึ้นนะเห็นเกิดขึ้นเห็นเปลี่ยนแปลงเห็นผ่านไปยกตัวอย่างไปแล้วท่านใดมีคำถามไหมคะเอาเท่านี้แหละ ต้องการขอรบกวนครูบานะคะท่านใดจะร่วมบูชาธรรมนะคะเตรียมเงินเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวขันลอยไป ขันลอย ขันลอย อะไรนะอ๋อสาธุ